มีลูกเพจส่งข้อความเข้ามาถามนะคะเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตซิมที่ใช้งานอยู่ค่ะเครื่องรองรับ 5G แต่สัญญาณ 5G หรือ 4G ไม่ขึ้นเลยขึ้นแต่ H บวกอยู่อย่างนั้นนะคะอินเทอร์เน็ตก็สมัครแพ็กเกจที่แรงแล้วนะคะแต่สัญญาณเน็ตใช้ได้นิดเดียวเพราะส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้เช็คกันเลยนะคะเพียงแค่เปิดการเชื่อมต่อเห็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาก็ใช้งานตามนั้นเราต้องดูด้วยถ้าเครื่องเรารองรับ 5G อย่าลืมตั้งค่าให้ใช้งาน 5G ด้วยถ้าเราเลือกตั้งค่าไว้แค่ 3G ก็จะขึ้นแค่สัญญาณ H บวกนะคะมาดูวิธีตั้งค่า 4G 5G กันค่ะวิธีเช็คสำหรับโทรศัพท์มือถือของเราที่ใช้งานแล้วอินเทอร์เน็ตช้าผิดปกตินะคะให้ดูสัญลักษณ์เครื่องหมายนะคะตัวสัญญาณ 5G ต้องดูว่าเครื่องเรารองรับ 5G ไหมเราตั้งค่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตไว้ที่ 5G หรือเปล่านะคะเพราะบางคนมือถือรองรับ 5G แต่ใช้งานได้อินเทอร์เน็ตแค่ตัว H บวกเกิดจากอะไรนะคะให้ไปที่ตั้งค่าแล้วเลื่อนลงไปที่หัวข้อเครือข่ายมือถือแตะเข้าไปนะคะสังเกตดูโหมดเครือข่ายค่ะซิม1และซิม2นะคะของหยกตั้งค่าไว้ที่ซิม1รองรับ 5G สัญญาณ 5G ก็จะขึ้นเมื่อเราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะแตะเข้าไปที่ตัวซิม1ถ้าคุณตั้งค่าไว้ที่ 3G อินเทอร์เน็ตของคุณนะคะจะขึ้นแค่ H บวกนะคะรอดูสัญญาณสักครู่ค่ะระหว่างที่สลับกันนะคะเห็นไหมคะตัว H บวกขึ้นมาแบบนี้ H บวกคือเครื่องหมายของอินเทอร์เน็ต 3G นะคะถ้าขึ้นแค่ 4G คือคุณตั้งค่าไว้ 4G นะคะตัวสัญญาณตรงนี้เราปรับเปลี่ยนได้ถ้ามือถือเรารองรับ 5G ให้เราจับที่สัญญาณสูงสุดก็คือ 5G ช่วงไหนที่สัญญาณ 5G อ่อนเขาจะจับสัญญาณ 4G หรือ 3G ตามลำดับนะคะถ้าเราตั้งไว้แค่ 3G อย่างเดียวต่อให้เน็ตแรงแค่ไหนคุณก็จะใช้งานได้แค่ 3G เท่านั้นจะให้อินเทอร์เน็ตแรงตามโปรที่คุณสมัครไม่ได้เมื่อคุณตั้งค่าไว้แค่ตำแหน่งที่คุณตั้งไว้นะคะเราจับสัญญาณ 3G เราก็จะใช้ได้แค่ 3G แต่ถ้าเราจับสัญญาณ 5G ตัวเครื่องก็จะขึ้นสัญญาณ 5G แบบนี้เลยของใครที่เน็ตช้าอยู่นะคะให้ไปเช็คที่ตั้งค่าตัวเครื่องเลยว่าเราตั้งค่าไว้แบบไหนนะคะวิธีนี้จะทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตไวขึ้นค่ะ